การเห็นภัยในความประมาทภิกษุผู้ยินดีในความไม่ประมาทหรือมีปกติเห็นภัยในความประมาทย่อมสามารถเผาสังโยชน์น้อยใหญ่เสียได้เหมือนไฟเผาเชื้อน้อยใหญ่ให้สิ้นไปฉะนั้นอธิบายความสังโยชน์นั้นคือกิเลสเครื่องผูกมัดสัตว์ไว้ในโลกหรือในวัฏสงสารเหมือนเชือกผูกสัตว์ไว้มิให้ดิ้นออกไปได้ท่านจำแนกสังโยชน์ไว้10ประการและอริยมรรคเป็นธรรมเครื่องเผาสังโยชน์นั้นตามลำดับชั้นดังนี้ 1. สกายทิฏฐิความเห็นผิดยึดมั่นสังขารร่างกายว่าเป็นตัวตนหรือเห็นตัวตนอยู่ในขันธ์ 5 2. วิจิกิจฉาความสงสัยในคุณพระรัตนตรัยสงสัยในทางให้ถึงนิพพาน 3. ศีลพัตตปรามาสการรูปคลำศีลวัดคือการรักษาศีลบำเพ็ญวัดเพื่อจุดมุ่งหมายอื่นมิใช่เพื่อความบริสุทธิ์เช่นมุ่งสรรเสริญมุ่งลาภสักการะเป็นต้นสังโยชน์ทั้ง3ประการนี้พระโสดาบันละได้โสดาปัตติมรรคสามารถเผาสังโยชน์นี้ได้ 4. กามราคะความกำหนัดในกาม 5. ปฏิฆะความหงุดหงิดความรำคาญ2ประการนี้อนาคามิมรรคเผาได้ส่วนสกทาคามิมรรคนั้นละได้3ประการเหมือนโสดาปัตติมรรคเพิ่มแต่ทำราคะโทสะโมหะให้เบาบางลงสังโยชน์5ประการนี้ท่านเรียกว่าโอรัมภาคิยะสังโยชน์แปลว่าสังโยชน์เบื้องต่ำ 6. รูปราคะความกำหนัดติดใจในรูปฌาน 7. อรูปราคะความกำหนัดติดใจในอรูปฌาน 8. มานะความทะนงตน 9. อุทธัจจะความฟุ้งซ่านแห่งจิต 10. อวิชชาความหลงไม่รู้อริยสัจตามเป็นจริงทั้ง5ประการนี้ท่านเรียกว่าอุทธัมภาคิยะสังโยชน์แปลว่าสังโยชน์เบื้องสูงอรหัตตมรรคเผาได้ผู้สามารถเผาสังโยชน์ทั้ง10ประการนี้ได้เป็นพระขีณาสพผู้สิ้นอาสวะบางทีพระผู้บำเพ็ญเพียรได้มองเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งเช่นไฟไหม้ป่าแล้วสามารถนำสิ่งที่ได้เห็นนั้นมาเป็นแนวนึกเผากิเลสของตนเช่นเรื่องต่อไปนี้เรื่องภิกษุรูปใดรูปหนึ่งผู้เห็นไฟไหม้ป่าภิกษุรูปนั้นเรียนกรรมฐานจากสำนักพระศาสดาแล้วเข้าป่าเพียรพยายามเท่าไรก็มิอาจให้บรรลุมรรคผลใดๆได้จึงเดินทางกลับคิดว่าจะมาทูลพระศาสดาให้ตรัสบอกกรรมฐานให้ยิ่งขึ้นไปอีกขณะเดินทางมาเห็นไฟกำลังไหม้ป่าจึงรีบขึ้นบนยอดเขาโล้นลูกหนึ่งนั่งดูไฟได้อารมณ์เป็นแนวนึกว่าไฟนี้เผาเชื้อน้อยใหญ่ให้พินาศไปฉันใดไฟคืออริยมรรคญาณก็จะพึงเผาสังโยชน์ทั้งหลายให้สิ้นไปฉันนั้นพระศาสดาประทับนั่งในพระคันธกุฎีทรงทราบวาระจิตของภิกษุนั้นแล้วตรัสสนับสนุนว่าถูกแล้วภิกษุสังโยชน์ทั้งหลายทั้งละเอียดและหยาบอันอยู่ภายในของสัตว์ทั้งหลายดุจเชื้อเพลิงควรเผาสังโยชน์เหล่านั้นเสียด้วยไฟคือญาณทำให้หมดไปสิ้นไปไม่เกิดขึ้นใดอีกพระศาสดาทรงเปล่งพระรัศมีไปประหนึ่งว่าประทับนั่งอยู่ตรงหน้าของภิกษุนั้นพลางตรัสว่าอัปปมาดารโตภิกขุเป็นอาทิดังได้ยกขึ้นกล่าวในเบื้องต้นแล้ว